คลิปนี้มาชวนเพื่อนๆทำเค้กชิฟฟ่อนวานิลาแบบถาดเป็นถาดขนาด 10x10 นิ้วเนื้อเค้กนุ่มฟูหอมกลิ่นวานิลาอบเสร็จแล้วสามารถตัดได้หลายชิ้นจะทำกินเองก็ได้หรือใครจะทำขายก็คุ้มแน่นอนเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาทำการแยกไข่ก่อนจะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่และแนะนำให้แยกไข่ตอนที่ไข่ยังมีความเย็นไข่แดงจะได้ไม่แตกง่ายแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก็จะมีน้ำตาลทรายเกลือนมสดแล้วก็น้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งใช้เป็นแป้งเค้กค่ะตามด้วยผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งเสร็จแล้วก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจกแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือโดยแจ็คแบ่งไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบก็จะคนด้วยเข้ากันด้วยความเบามือแต่ทางนี้ก็จะต้องทำด้วยความเร็วหากช้าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้เสร็จแล้วเราไปเตรียมถาดโดยทาน้ำมันที่ก้นถาดแล้วก็วางด้วยกระดาษรองอบเทส่วนผสมลงไปในถาดได้ทั้งหมดจากนั้นก็ใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วและเรียบเสมอกันขั้นตอนสำคัญก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-23 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วก็นำเค้กออกจากถาดแล้วก็ตัดตามขนาดที่ต้องการเนื้อเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้จะมีความนุ่มเบาแล้วก็ฟูมีกลิ่นหอมวานิลารสชาติหวานกำลังดีนำไปตกแต่งได้หลายรูปแบบถ้าอยากรู้ว่าเค้กก้อนนี้จะนำไปทำอะไรอย่าลืมติดตามกันไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเค้กถาดหรือเค้กชิฟฟ่อนวานิลาก็ลองทำสูตรนี้ดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ